ช่วงนี้ในวัดนะวันหนึ่งมี3 ฤดูเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนหลวงพ่อเป็นหวัดงอมเลยหลวงอาก็เป็นกันหลายคนคอร์สจิตหนึ่งใช่ไหมยังไม่ถึงจิตหนึ่งเนาะยังจิต2อยู่ตั้งชื่อเอาเลิกไว้ก่อนจิตหนึ่งจิตหนึ่งมันเป็นจิตพระอรหันต์ไม่ใช่จิตธรรมดาหรอกจิตโสดาสกทาคาอนาคายังไม่เป็นจิตหนึ่งเลยเป็นแป๊บเดียวคือสภาวะที่เราภาวนาไปนะจนลดละกิเลสจนหมดนะจิตไม่ยึดถืออะไรสักอย่างเดียวเพราะว่าละกิเลสสำคัญคืออวิชชาได้ละอวิชชารู้แจ้งแทงตลอดนะในขันธ์ห้ารวมทั้งในตัวจิตผู้รู้นะจิตผู้รู้ก็อยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละรู้แจ้งแทงตลอดในตัวจิตผู้รู้แล้วมันวางตัวจิตผู้รู้ลงแล้วก็ไม่หยิบฉวยอะไรขึ้นมาอีกของเราบางคนภาวนานะมันวางจิตลงไปแล้วมันก็หยิบจิตขึ้นมาอีกในเวลาอันสั้นเลยแวบเดียวอยู่ไม่นานนี่ถ้าเราภาวนาจนล้างอวิชชาไปมันจะไม่ไปหยิบฉวยเอาจิตขึ้นมาอีกอันนั้นแหละธรรมชาติรู้ที่เหลืออยู่ไม่ใช่ธรรมชาติรู้ธรรมดานะมันสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเข้าไปปรุงแต่งได้หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตหนึ่งหลวงปู่เทศเรียกว่าใจท่านพุทธทาสท่านเรียกว่าจิตเดิมแท้มีหลายชื่อสมเด็จพระญาณสังวรท่านเรียกวิญญาณธาตุหลวงตามหาบัวเรียกว่าธรรมธาตุมีชื่อหลายชื่อแต่สื่อถึงสิ่งเดียวกันคือสภาวะจิตที่หลุดพ้นแล้วนี่ของเรายังเข้าไม่ถึงจิตที่หลุดพ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นจิตเราไม่เป็นหนึ่งหรอกจิตหนึ่งหมายถึงว่าจิตที่ไม่มีอะไรมาเติมแต่งมันลงไปได้อีกละแต่ว่าไม่ใช่จิตเที่ยงนะจิตเที่ยงไม่มีหรอกจิตมีแต่จิตเกิดแล้วดับทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเกิดมากี่ดวงนะก็เป็นสภาวะที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้แต่ตัวจิตนั้นนะบางทีก็มีความสุขนะบางทีก็เป็นอุเบกขาเพราะฉะนั้นจิตพระอรหันต์ก็ยังมีหลายแบบนะบางดวงมีความสุขบางดวงเป็นอุเบกขาบางดวงประกอบด้วยปัญญาบางดวงไม่ประกอบด้วยปัญญารู้สึกตัวอยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้มีหลายแบบเพราะฉะนั้นจิตไม่ได้เที่ยงนะแต่ทำไมเรียกว่าจิตหนึ่งเพราะจิตนี้ไม่เข้าคู่กับโลกนะไม่เข้าไปจับกับอารมณ์มันหลุดพ้นมันเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงถามว่ามีอารมณ์ไหมมีจิตเมื่อไหร่ต้องมีอารมณ์เมื่อนั้นจิตกับอารมณ์เป็นของคู่กันงั้นอย่างจิตพระอรหันต์เนี่ยบางทีก็เป็นจิตที่อยู่ในกามาวจรจิตอยู่ในโลกธรรมดาเนี่ยใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานบางทีก็เป็นจิตที่อยู่ในรูปประพรหมนะบางทีเป็นจิตอยู่ในอรูปประพรหมก็มีบางทีก็เป็นจิตที่ทรงพระนิพพานอยู่ก็มีหลายแบบนะคำว่าจิตหนึ่งนะไม่ใช่จิตเที่ยงนะเป็นสำคัญว่าจิตเที่ยงมีหลายชนิดอย่างพระอรหันต์ก็ยังมองเห็นยังเห็นรูปยังได้ยินเสียงยังได้กลิ่นยังได้รสนี่อาศัยจิตคนละดวงทั้งสิ้นเลยจิตยังโคจรไปกระทบอารมณ์ทางทวารทั้ง6ได้คิดนึกได้แต่ว่าไม่มีกิเลสเกิดขึ้นในใจแล้วนี่ทำอย่างไรเราจะเข้าถึงจิตหนึ่งอันนี้ได้ต้องทำลายอวิชชาให้ได้ความไม่รู้
ไม่รู้อะไรไม่รู้อริยสัจนะไม่ใช่ความไม่รู้เรื่องอื่นความไม่รู้เรื่องอื่นนะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกอย่างเรียนเรื่องหมอรักษาคนไข้ใช่ไหมวันนี้รู้อย่างนี้อีกวันหนึ่งเทคโนโลยีพัฒนาไปนะวิทยาการพัฒนาไปความรู้ไม่เหมือนเดิมละเปลี่ยนไปเรื่อยๆความรู้ในโลกไม่มีวันจบวันสิ้นแต่ความรู้ในทางธรรมเนี่ยถ้าเราเรียนเข้ามาจนทำลายอวิชชาได้แล้วเนี่ยมันจบตรงนั้นเลยงานในโลกไม่มีวันจบงานในทางธรรมมีวันจบสมัยหนึ่งนะพระพุทธเจ้าไปกบิลพัสต์พวกเจ้าสักยะมีหลายสายหลายตระกูลแต่ละตระกูลแต่ละสายเขาต้องส่งลูกหลานคนหนึ่งมาบวชมีสายหนึ่งนะเหลืออยู่2พี่น้องคือเจ้ามหานามะกับเจ้าชายอนุรุทธะพี่ชายคือเจ้ามหานามะนะก็บอกกับน้องชายว่าตระกูลเราต้องบวชคนหนึ่งเหมือนกันสายตระกูลเนี่ยต้องบวช1 คนเพราะว่าพวกสักยะคนอื่นตระกูลอื่นเขาก็บวชแบบนี้นะกระทั่งเทวทัตยังเงี้ยมาบวชเลยเจ้าชายอนุรุตก็ถามบอกว่าถามพี่ชายว่าบวชแล้วต้องทำอะไรบ้างบวชแล้วต้องนุ่งผ้าบางสุกุลคือผ้าคิริวเก็บเศษผ้ามาต่อเอามานุ่งมาห่มต้องเดินบิณฑบาตได้อาหารยังไงก็ต้องกินอย่างนั้นแหละต้องฉันอย่างนั้นแหละต้องอยู่โคนไม้บรรยายชีวิตพระให้ฟังเจ้าชายนี่บอกไม่เอาอะถ้างั้นขออยู่เป็นฆราวาสเป็นพระรู้สึกลำบากมากพี่ชายก็บอกว่าอยากเป็นฆราวาสก็ต้องเรียนวิธีดำรงชีวิตของฆราวาสวิธีดำรงชีวิตของพวกสักยะก็คือทำนาต้องรู้วิธีทำนาต้องทำนาทุกปีถึงเวลาฝนตกก็ต้องไปไถนาไปดำนาไปเกี่ยวข้าวสารพัดเลยแล้วปีต่อไปก็ทำอีกเหมือนเดิมตั้งแต่ไถนาจนเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมทุกปีเจ้าชายอนุรุตบอกงานนี้มันไม่มีวันจบเนี่ยบอกใช่งานนี้ไม่จบถ้างั้นขอบวชดีกว่าศึกษาธรรมะมีเวลาจบแต่ในโลกไม่มีเวลาจบอย่างพวกเราทำมาหากินอยู่ในโลกอ่ะมันสิ้นสุดลงตรงไหนยังกินข้าวทุกวันใช่ไหมต้องใช้เงินทุกวันต้องหาเงินบางคนเก็บไว้ได้เยอะไม่ต้องทำมาหากินแล้วก็ยังต้องหาข้าวกินอยู่งั้นงานในทางโลกนะไม่มีวันจบงานในทางธรรมเนี่ยมีวันจบมันจบตรงไหนจบตรงที่มันทำลายอวิชชาลงไปพออวิชชาจบลงไปนะทำลายอวิชชาลงไปนะความปรุงแต่งของจิตจะไม่มีแล้วจิตมันจะไม่หลงปรุงดีจิตจะไม่หลงปรุงชั่วจิตจะไม่หลงปรุงความว่างๆพอจิตพ้นจากความปรุงแต่งได้นะเรียกว่าเป็นวิสังขารนะมันพ้นจากความปรุงแต่งมันก็ไม่ยึดถืออะไรนะไม่หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมายึดถือเอาไว้ตรงที่หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเรียกว่าชาติตรงที่ยังปรุงแต่งเรียกว่าภพนะเพราะงั้นเวลาจิตเข้าถึงธรรมแท้แล้วเนี่ยสิ้นชาติสิ้นภพจบพรหมจรรย์แล้วสิ้นชาติคือจิตเนี่ยไม่ไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาอีกแล้วสิ้นภพก็คือหมดความปรุงแต่งทั้งดีทั้งชั่วทั้งปรุงความว่างไม่กระทบอารมณ์จบพรหมจรรย์ก็คือไม่ต้องศึกษาปฏิบัติอีกแล้วกิจที่ต้องทำเสร็จแล้วเนี่ยงานของศาสนาพุทธนะเป็นงานที่มีจุดที่สิ้นสุดลงตรงที่ทำลายอวิชชาความไม่รู้ลงไปอวิชชาเนี่ยเป็นความไม่รู้อะไรบ้างเป็นความไม่รู้ในเรื่องของเหตุผลไม่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุนะถ้ามีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับบังคับอะไรไม่ได้
กระทั่งตัวทุกข์ก็ต้องมีเหตุให้เกิดเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะยังเป็นพระโพธิสัตว์นะท่านก็พิจารณาลงไปอะไรมีอยู่ทุกข์จึงมีอยู่เพราะชาติมีอยู่ทุกข์จึงมีอยู่ชาติก็คือการที่จิตไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมามันหยิบนะงั้นตอนที่จะแตกหักข้ามภพข้ามชาติเนี่ยจิตมันวางจิตลงไปเพราะในอายตนะทั้งหมดนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะตัวที่เหนียวแน่นที่สุดเลยนะคือตัวใจนี่เองมันหยิบเอาไว้ไม่ยอมปล่อยมันไม่รู้ความจริงว่าตัวใจนี้คือตัวทุกข์งั้นจะทำลายอวิชชาได้นะต้องรู้ทุกข์รู้ทุกข์ของอะไรของสิ่งที่เรียกว่าตัวเราสิ่งที่ประกอบเป็นตัวเราคือรูปนามขันธ์ห้าจะแยกรูปนามนะออกเป็นขันธ์ห้าก็ได้นะก็รู้แจ้งในขันธ์ห้าก็คือรู้แจ้งในรูปนามทั้งหลายรู้แจ้งในอายตนะหกก็คือรูปนามอีกแหละนะรู้แจ้งในอินทรีย์นะ22 ตัวนะก็คือรู้แจ้งรูปนามรู้แจ้งธาตุ18 ตัวก็คือรูปนามอีกรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาทก็คือรูปนามอีกมันคือรูปนามทั้งนั้นเลยนะตัวรูปนามนี่คือตัวโลกนะรูปนามนี่คือโลกเป็นนิยามเลยนะสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปกับนามนี่เองนี่เราเรียนรู้ความจริงนะตัวรูปนี่คือตัวทุกข์จิตก็วางรูปเรียนรู้ความจริงต่อไปก็คือนามธรรมทั้งหลายเป็นตัวทุกข์จะเห็นพวกสิ่งที่ประกอบจิตเจตสิกทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวทุกข์ต่อไปมันจะเห็นตัวจิตแท้ๆเนี่ยเป็นตัวทุกข์ถ้าภาวนาจนถึงเห็นจิตตัวแท้ๆเป็นตัวทุกข์แล้วนะมันจะหลุดทั้งหมดเลยปล่อยที่จิตดวงเดียวเนี่ยขันธ์ห้าทั้งขันธ์ห้าจะหลุดไปหมดเลยเพราะว่าอาศัยจิตดวงเดียวนี่แหละสร้างขันธ์ห้าขึ้นมางั้นเราจะต้องมาเรียนนะจนเห็นความจริงของจิตนี่ถ้ายังเรียนถึงจิตไม่ได้ก็มาเรียนถึงสิ่งที่ยังไม่ใช่จิตคือเจตสิกถ้าเจตสิกคือสภาวะธรรมที่เกิดร่วมกับจิตอย่างสุขทุกข์ความจำได้หมายรู้ดีชั่วอะไรพวกนี้เนี่ยคือเจตสิกถ้าเราเรียนตรงนี้ยังไม่ได้นะเราก็มาเรียนรูปในขันธ์ห้าเนี่ยยังไงก็ต้องจับเอาไว้สักอันหนึ่งนะต้องมาเรียนรู้มันให้ได้จะเรียนตัวรูปก่อนก็ได้นะถ้ากำลังเราไม่แก่กล้าถึงขนาดจะดูจิตได้ก็ดูกายไปดูกายไปเรื่อยๆนะจิตจะทรงพลังมากขึ้นมากขึ้นสติสมาธิปัญญาดีขึ้นดีขึ้นต่อไปก็เห็นจิตจนได้แหละครูบาอาจารย์ถึงสอนบอกว่าดูกายเพื่อให้เห็นจิตนะดูจิตเพื่อให้เห็นธรรมไม่ใช่ว่าทุกคนต้องดูกายก่อนนะไม่จำเป็นหรอกถ้ามีกำลังดูจิตได้ดูจิตไปเลยในหลวงปู่มั่นก็สอนอย่างนี้หลวงปู่สุวัตเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าท่านไปเรียนกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็สอนบอกว่าดูจิตได้ให้ดูจิตดูจิตไม่ได้ให้ดูกายดูจิตไม่ได้ดูกายไม่ได้ทำสมถะไว้ก่อนทำอะไรไม่ได้หายใจไปพุทโธไปนะจิตมีเรื่องมีแรงนะมันก็กลับมาดูจิตได้ดูกายนะเพื่อให้เห็นจิตดูจิตเพื่อให้เห็นธรรมนี่หลวงปู่ดุลก็เคยสอนอย่างเดียวกันนี้ครั้งหนึ่งหลวงพ่อเคยไปถามหลวงปู่ดูลนะหลังจากที่หลวงปู่รับรองแล้วว่าภาวนาเป็นแล้วหลวงพ่อก็ออกไปดูสำนักอื่นๆครูบาอาจารย์อื่นๆสอนเวลาท่านสอนคนทั่วๆไปท่านจะสอนพุทโธพิจารณากายเนี่ยในวัดป่าเนี่ยสอนพุทโธพิจารณากายแต่ถ้าหลวงพ่อเข้าไปถึงตัวท่านไปถามครูบาอาจารย์แต่ละองค์ตรงๆนะท่านจะสอนให้หลวงพ่อดูจิตทุกองค์เลยนะไม่มีสอนให้ไปดูกายไปสำนักอื่นๆนะสายหลวงพ่อเทียนก็ขยับมือมันก็เรื่องกายไปทางท่านพุทธทาสท่านทำอานาปานสติมันก็เรื่องกายไปดูทางวัดมหาธาตุเรื่องผ่องยุบก็กายอีกอะไปดูที่ไหนที่ไหนมีแต่กายทั้งนั้นเลยไม่เห็นมีใครเขาดูจิตเลยหลวงพ่อก็ไปถามหลวงปู่ดูลบอกหลวงปู่ครับผมจะต้องดูกายบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เห็นใครๆเขาก็ดูกายกันทั้งนั้นหลวงปู่หันมามองหลวงพ่อด้วยสายตาที่สลดสังเวชนะมองแบบรู้สึกถามอะไรโง่ๆนะท่านก็เมตตานะท่านก็บอกว่าที่เขาดูกายเพื่อจะให้เห็นจิตก็เมื่อเข้าถึงจิตแล้วจะไปเอาอะไรกับกายกายเป็นของทิ้งอย่างเงี้ยกายเป็นของทิ้งมันทิ้งยังไงก็จิตมันทิ้งกายไปแล้วนะจิตมันทรงตัวอยู่ที่จิตมันเรียนรู้อยู่ที่จิตได้แล้วก็เรียนรู้อยู่ที่จิตไปเลยงั้นเราถ้าเราดูจิตใจของเราได้นะดูเข้าไปเลยตรงนี้เป็นเส้นทางที่ลัดสั้นนะครูบาอาจารย์สอนเหมือนกันหมดแหละถ้าเข้ามาดูถึงจิตได้แล้วตรงนี้สั้นแล้วล่ะแต่ละองค์ที่สอนนะเหมือนกันทั้งนั้นน่ะแต่ถ้ากำลังเราไม่พอเราก็ไปดูกายก่อนเราดูจิตไม่เห็นเราก็ดูกายเอาเดี๋ยววันหนึ่งก็เห็นจิตกายเหมือนบ้านจิตเป็นเจ้าของบ้านนะเราหาเจ้าของบ้านไม่เจอเราก็ไปเฝ้าหน้าบ้านเขาไว้เดี๋ยวเราก็เห็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปนามนะเรื่องกายเรื่องจิตนั่นแหละเรียนรู้จนเห็นความจริงของรูปของนามเริ่มจากดูที่กายก็ได้นะร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดูอย่างพองยุบเนี่ยร่างกายก็เคลื่อนไหวใช่ไหมเดี๋ยวก็พองเดี๋ยวก็ยุบจิตเป็นคนดูนะหลวงพ่อเทียนเนี่ยขยับร่างกายขยับมือนะจิตก็เป็นคนดูจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าต้องมีจิตที่เป็นคนดูใช้กรรมฐานอะไรก็ได้นะสำนักไหนก็ใช้ได้เหมือนกันหมดแหละไม่ดีไม่เลวต่างกันหรอกถ้ามีจิตที่เป็นคนดูแต่ถ้าไม่มีจิตที่เป็นคนดูนะอย่างเราดูท้องพองยุบเนี่ยจิตเราหลงไปอยู่ที่ท้องไปเพ่งอยู่ที่ท้องไม่ได้เรื่องหรอกนะหรือเราจะมาพุทโธพุทโธนะจิตเป็นคนรู้พุทโธนะเราไม่มีจิตที่เป็นคนรู้พุทโธพุทโธเพลินๆเหมือนนกแก้วนกขุนทองก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันหรือเราหายใจนะจิตเราหลงไปคิดหรือจิตหลงไปอยู่กับลมหายใจไม่มีจิตที่เป็นคนดูร่างกายที่กำลังหายใจอยู่ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นกรรมฐานนะไม่ดีไม่เลวต่างกันนะอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติถูกไหมถ้าเราปฏิบัติถูกเราต้องมีจิตที่เป็นคนดูถ้าเราไม่มีจิตที่เป็นคนดูนะเรียกว่าไม่สามารถแยกรูปนามได้อย่างเรารู้สึกร่างกายเนี่ยจิตมันไหลไปรวมเข้ากับร่างกายมันไม่แยกรูปนามมันเดินปัญญาไม่ได้จริงถ้าแยกรูปนามก็คือเห็นรูปมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูนะแล้วถ้าดูจิตดูใจล่ะมันแยกไหมมันก็แยกแต่มันแยกจิตนะกับนามกายนามกายคือความรู้สึกทั้งหลายสุขทุกข์ดีชั่วความจำได้หมายรู้พวกนี้เป็นส่วนของนามกายไม่ใช่แค่รูปกายเนี่ยแยกรูปแยกนามนะแยกกายแยกใจออกจากกันสอนอย่างนี้ลึกไปเปล่ายากไปไหมจิตนะโดยตัวมันไม่มีรูปร่างอะไรจิตทุกดวงเหมือนกันหมดเลยคือเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์แต่เราสามารถจำแนกได้ว่าไอ้นี่จิตดีนี่จิตไม่ดีอันนี้จิตโลภอันนี้จิตโกรธอันนี้จิตหลงเพราะสิ่งที่เจือปนเข้ามาในจิตความสุขความทุกข์เกิดขึ้นเราก็จะเห็นว่าจิตที่สุขมันก็อันหนึ่งจิตที่ทุกข์อันหนึ่งงั้นตัวสุขตัวทุกข์ตัวดีตัวชั่วเนี่ยมันเหมือนเป็นร่างกายของจิตทำให้เราแยกได้ว่าจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้คนละดวงกันเหมือนร่างกายเราเนี่ยทำให้เราแยกคนคนนี้กับคนคนนี้ได้ร่างกายมันไม่เหมือนกันจิตก็มีร่างกายเรื่องนามกายนะไม่ใช่กายทิพย์นะคนละเรื่องนามกายคือความรู้สึกทั้งหลายที่ปรุงแต่งจิตนะความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกดีความรู้สึกชั่วอย่างจิตที่สุขมันก็เป็นแบบหนึ่งจิตที่ทุกข์มันก็เป็นแบบหนึ่งทั้งที่จิตนั้นเหมือนกันคือเป็นตัวที่รู้อารมณ์แต่ว่ารู้อารมณ์แล้วตัวนี้ประกอบด้วยความสุขจิตอีกดวงหนึ่งเป็นจิตที่รู้อารมณ์แต่ประกอบด้วยความทุกข์นะจิตที่รู้อารมณ์ประกอบด้วยโลภประกอบด้วยโกรธประกอบด้วยหลงเนี่ยคนละตัวกันไปมันทำให้เราแยกจิตเป็นส่วนๆได้นะจิตเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆงั้นเวลาดูจิตนะไม่ใช่ดูตัวจิตตรงๆนะเรายังไม่เห็นตัวจิตตรงๆหรอกเราอาศัยดูเจตสิกนะสิ่งที่มาประกอบจิตมันทำให้เราเห็นว่าจิตนั้นเกิดดับนะ
เนี่ยดูจิตนะไม่ใช่ดูจิตให้ว่างๆบางคนสอนดูจิตนะสอนอ้างหลวงปู่ดูลเลยทำจิตให้ว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างอันนั้นจิตหนึ่งจิตพระอรหันต์ไม่ใช่จิตที่เรามีเราไปทำขึ้นมาไม่ได้เราเรียนจากของที่เรามีจริงๆเรามีจิตโลภไหมมีจิตโกรธไหมจิตโลภกับจิตโกรธเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเห็นไหมเราจะรู้เลยจิตโลภเกิดแล้วก็หายไปจิตโกรธเกิดแล้วก็หายไปจิตหลงเกิดแล้วก็หายไปจิตสุขกับจิตทุกข์เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะดูนะสุดท้ายเราจะเห็นว่าจิตและเจตสิกนะทุกชนิดนะเกิดแล้วดับทั้งสิ้นเลยงั้นเวลาดูจิตดูใจนะเรายังดูตัวจิตตรงๆไม่เห็นหรอกไม่ใช่ภูมิที่จะเห็นได้งั้นเราก็อาศัยผ่านเจตสิกจะได้เห็นว่าจิตแต่ละชนิดเกิดแล้วดับได้ยากไปไหมยากก็ต้องเรียนยากสักวันนี้นะเวลาเจอพระเมตไตรฟังปุ๊บบรรลุเลยนะถ้าวันนี้เอาง่ายมันก็ไม่ได้อะไรสักทีเพราะฉะนั้นเราจะเรียนนะเรียนรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งรู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจของเรานี่แหละแต่จะเริ่มต้นจากกายก็ได้เริ่มต้นจากจิตก็ได้ถ้าปล่อยจิตได้ดวงเดียวนี่นะจะปล่อยทั้งรูปทั้งนามทั้งหมดเลยในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเรียนเข้ามาที่จิตได้ตัดตรงเข้ามาที่จิตได้ปล่อยวางจิตได้นะก็คือปล่อยขันธ์ห้าได้ทีเดียวหมดเลยนะแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ไล่มาเป็นลำดับนะมาดูกายดูเวทนาอะไรเงี้ยดูจิตที่เป็นกุศลอกุศลนะดูไปเรื่อยๆสะสมพลังไปนะจนสติสมาธิปัญญาแก่กล้าถึงเวลามันก็ตัดของมันเองนะเนี่ยพอมีพระเดินไปแล้วรู้สึกไหมจิตเราแกว่งไปหามีคนเดินจิตเราก็สายไปแอบสายนะสายไปนิดๆนะดูพอรู้แล้วไม่สนใจไม่เห็นมีอะไรน่าดูก็กลับมาเนี่ยจิตมันทำงานได้เองนะดูไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องยากงั้นดูกายได้ก็ดูกายไปนะดูจิตไม่ได้ก็ดูกายนะดูกายดูยังไงดูลมหายใจก็ได้เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไม่ใช่ดูลมหายใจนะหลวงพ่อใช้คำผิดดูร่างกายที่หายใจนะดูร่างกายที่หายใจรู้สึกไหมบางทีมันก็หายใจลึกๆบางทีก็หายใจตื้นๆนะการหายใจก็ไม่คงที่นะหายใจไปพอจิตสงบเนี่ยลมจะยิ่งสั้นขึ้นเรื่อยๆนะลมจะยิ่งสั้นเพราะอะไรเพราะการเผาผลาญพลังงานที่จะใช้เผาผลาญมันลดลงเวลาเรากิเลสแรงๆเนี่ยเราจะหายใจแรงหายใจลึกนะหายใจแรงๆชาร์จออกซิเจนเข้าไปเยอะๆจะได้มีพลังไปสนองกิเลสแต่เวลาจิตมันสงบลงเนี่ยลมมันจะค่อยประณีตละเอียดเข้าไปจนเหมือนหยุดมันไม่หยุดหรอกนะแต่ว่ามันระงับมันไม่รู้สึกนะคล้ายๆมันตื้นจนกระทั่งมันอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวเองแล้วจิตลมหายใจก็จะเหมือนกับหายไปจิตจะเปลี่ยนจากการรู้ลมหายใจไปรู้แสงสว่างที่เกิดขึ้นนะจะใช้แสงเป็นอารมณ์แทนลมหายใจได้งั้นเวลาที่เรารู้ร่างกายนะมีใจเป็นคนดูอย่าลืมเห็นร่างกายหายใจมีใจเป็นคนดูถ้าเป็นพวกรู้อิริยาบถสี่ก็เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนดูถ้าทำกรรมฐานที่ใช้การขยับกายเรียกว่าสัมปชัญญะสัมปชัญญะบัพพะรู้การเคลื่อนไหวของกายรู้ความหยุดนิ่งของกายอย่างดูท้องพองยุบเนี่ยอยู่ในสัมปชัญญะบัพพะขยับอย่างหลวงพ่อเทียนเนี่ยเป็นสัมปชัญญะบัพพะเป็นอิริยาบถย่อยไม่ใช่เรื่องของยืนเดินนั่งนอนละอันนี้ใจก็เป็นคนดูงั้นเราจะภาวนาเป็นหรือไม่เป็นนะเวลาดูกายเนี่ยต้องดูกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูนะอย่างนี้ถึงจะภาวนาเป็นถ้าเห็นแต่กายเฉยๆไม่มีใจเป็นคนดูก็ว่าภาวนาไม่เป็นหรอกนิ่งไปเฉยๆนะไม่ได้เรื่อง
นี่ถ้าจะดูเวทนานะเราก็เห็นเลยความสุขเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปใจเป็นคนดูอยู่นะใจเป็นคนรู้ความสุขมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็หายความทุกข์โผล่ขึ้นมาแล้วมันก็หายความไม่สุขไม่ทุกข์โผล่ขึ้นมาแล้วมันก็หายนะความดีโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไปความชั่วโลภโกรธหลงทั้งหลายโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไปความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนะจิตก็ไปรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตเป็นคนดูก็จะเห็นว่าความฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็หายไปเราไม่ได้ทำไปเพื่อให้สงบนะแต่เราทำไปเพื่อให้เห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนั่นแหละคือการทำวิปัสสนากรรมฐานนะเรียนเพื่อให้เห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนะมีเป้าหมายอยู่ที่ต้องการเห็นไตรลักษณ์สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับตรงที่สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับนั่นคือเห็นอนิจจังนะสิ่งทั้งหลายมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับบังคับมันไม่ได้อันนั้นเรียกว่าเห็นอนัตตาเห็นลึกลงไปอีกต้องมีปัญญามากขึ้นก็จะเห็นอนัตตาถ้าปัญญาไม่แก่กล้าก็เห็นอนิจจังไปไม่ต้องเสียใจเห็นอนิจจังก็บรรลุพระอรหันต์ได้นะงั้นเราดูของจริงนะใจเราเป็นแค่คนดูถ้าดูกายก็เห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูถ้าดูจิตใจเราก็จะเห็นอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูฝึกอย่างนี้ความสุขความทุกข์มาแล้วก็ไปเนี่ยความสุขความทุกข์มันเคลื่อนไหวใจเราเป็นแค่คนรู้คนดูความดีความชั่วโลภโกรธหลงนะเคลื่อนไหวใจเราเป็นแค่คนดูนะดีชั่วโลภโกรธหลงอะไรมาแล้วก็ไปใจเราเป็นแค่คนดูฝึกไปเรื่อยนะต้องมีใจที่เป็นคนดูนะใจที่เป็นคนดูเนี่ยมีอุเบกขานะเพราะว่ามีสตินะมีสติอย่างบริสุทธิ์เลยสติตัวนี้สะอาดนะไม่มีความอยากเจือปนนะไม่ใช่มีความยินดียินร้ายแทรกเข้ามางั้นหลวงพ่อถึงย้ำพวกเรามากๆเลยให้ฝึกสตินะฝึกจิตให้ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางก็คือไม่ยินดียินร้ายต่อสภาวะถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นมีจิตที่เป็นกลางมีสติระลึกรู้ความเปลี่ยนแปลงของรูปนามกายใจนะโดยที่มีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยเป็นคนไปรู้ไปเห็นรูปเห็นนามนั่นแหละปัญญามันจะเกิดมันจะเห็นไตรลักษณ์นะถ้าไม่งั้นเราจะไม่เห็นไตรลักษณ์หรอกองค์ธรรมสำคัญที่เราต้องฝึกให้ได้นะคือสติกับสมาธิสมาธิที่ถูกสติเกิดจากการที่เราเห็นสภาวะบ่อยๆสมาธิเป็นความตั้งมั่นของจิตอาศัยสติเป็นเครื่องมือนะแล้วไปรู้อารมณ์สบายๆไปนะรู้ไปอย่างมีความสุขพอจิตเราเคลื่อนไปที่อารมณ์นั้นหรือจิตเคลื่อนหนีไปที่อื่นให้มีสติรู้ทันจิตจะตั้งมั่นขึ้นมามีสมาธิขึ้นมาแล้วก็สติระลึกรู้อารมณ์อีกจิตตั้งมั่นเป็นคนดูอยู่นะอย่างร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนดูนะจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตเป็นคนดูนะแล้วมันเกิดยินดียินร้ายอะไรขึ้นมาให้รู้ทันนะอย่างมีความสุขเกิดขึ้นใจมันยินดีพอใจให้รู้ทันมีความทุกข์เกิดขึ้นใจไม่พอใจให้รู้ทันนะรู้ทันความพอใจไม่พอใจเข้าไปอีกทีพอใจไม่พอใจมันจะดับนะจิตจะเป็นกลางมีอุเบกขาแล้วนะในพระไตรปิฎกอันนี้จะพูดถึงการเข้าฌานสี่นะจนถึงฌานที่สี่เนี่ยมีสติบริสุทธิ์เลยนะมีสติบริสุทธิ์นะเพราะมีอุเบกขาแล้วนะเป็นอุเบกขาแล้วมีสติบริสุทธิ์คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายอะนะเนี่ยถ้าเราไม่ได้ผ่านฌานสี่มานะเราฝึกอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยเราจะได้จิตที่มีคุณภาพเหมือนฌานสี่แต่ว่ามันอยู่ได้สั้นกว่าเท่านั้นเองนะคือจิตเนี่ยจะซื่อตรงในการรู้อารมณ์นะแล้วก็ไม่ยินดียินร้ายต่ออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเห็นสุขก็เห็นทุกข์ก็แค่เห็นว่ามันเกิดแล้วดับเท่ากันอย่างนี้เรียกว่าเราภาวนาเป็นแล้วเพราะฉะนั้นทีแรกเราก็เห็นจิตกับอารมณ์นะต่อมาถ้าเรารู้ได้ลึกซึ้งขึ้นเราก็เห็นมีความพอใจไม่พอใจเนี่ยแทรกเข้ามาในจิตหลังจากการรู้อารมณ์อย่างเราเห็นหน้าคนคนนี้เกิดเกลียดขึ้นมาเรารู้ว่าเกลียดเป็นปฏิกิริยาไม่พอใจคนนี้ละเราเกลียดขึ้นมาเรารู้ทันแล้วเราเห็นอีกพอความเกลียดเกิดขึ้นเราไม่ชอบเราอยากให้ใจเราดี
นะใจเกลียดนี่เราไม่ชอบเนี่ยเกิดความยินร้ายขึ้นมาเกิดความไม่พอใจมาให้รู้ทันความไม่พอใจของจิตอีกนะรู้เข้าไปเรื่อยเวลาจิตมันพอใจจิตมันไม่พอใจเวลามันกระทบอารมณ์นะมันจะพอใจบ้างไม่พอใจบ้างรู้ไปเรื่อยๆในสุดจิตจะเป็นกลางนะจิตจะมีอุเบกขาขึ้นมาพอจิตที่มีสมาธิมีสติมีอุเบกขาเนี่ยนะเป็นจิตที่พร้อมที่จะเจริญปัญญาถ้าไปดูในพระไตรปิฎกนะถ้าท่านจะพูดถึงจิตที่ได้ฌานสี่นะมีถึงอุเบกขาแล้วมีสติบริสุทธิ์แล้วนะซื่อตรงในการรู้อารมณ์ทุกอย่างพร้อมท่านบอกให้โน้มน้อมจิตนี้ไปเพื่อญาณทัศนะญาณทัศนะญาณะว่าปัญญาทัศนะว่าการเห็นทำไมโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะโน้มน้อมจิตนี้ไปเห็นความจริงนะไปเห็นความจริงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปสร้างความจริงขึ้นมานะเราไม่ได้ไปสร้างอะไรขึ้นมาเรามีแค่ทัศนะแค่การเห็นความจริงเท่านั้นเองความจริงของกายก็คือมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความจริงของนามธรรมทั้งหลายก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยรู้ด้วยจิตที่สะอาดนะมีสติมีความรู้เนื้อรู้ตัวมีความเป็นกลางนะรู้ด้วยจิตชนิดนี้นะแล้วมันจะเห็นความจริงปัญญาจะเกิดนะถ้ามันเกิดจนแก่กล้านะมันจะเริ่มปล่อยวางปัญญาขั้นต้นมันจะเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับทั้งรูปทั้งนามเกิดแล้วดับทั้งสิ้นแต่ความยึดถือยังอยู่นะปัญญาขั้นกลางเนี่ยมันจะเห็นนะตัวรูปทั้งหลายนี่คือตัวทุกข์นะแล้วมันจะวางรูปเป็นภูมิของพระอนาคานะแล้วปัญญาขั้นสุดท้ายมันจะเห็นว่าตัวจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์นะวันใดที่เข้ามาจนเห็นถึงตัวจิตคือตัวทุกข์เนี่ยไม่ใช่เห็นแค่เจตสิกเป็นตัวทุกข์นะเห็นตัวจิตนั่นแหละเป็นตัวทุกข์โดยตัวของมันเองถ้าเห็นถึงตัวนี้นะวัฏฏะนะสังสารวัฏนี่จะถล่มลงต่อหน้าต่อตาเราเลยนะแต่ตรงนี้ปางตายเลยนะครูบาอาจารย์สอนมาว่านิพพานอยู่ฟากตายเลยภาวนากันแสนสาหัสเลยนะในขั้นสุดท้ายเนี่ยนะประเภทรอดมาได้ถึงจะได้ธรรมะแต่ไม่ต้องกลัวนะกว่าที่เราจะมาสู้กับศึกยกสุดท้ายเนี่ยเราผ่านศึกมามากมายแล้วตอนนั้นน่ะวิทยายุทธของเราแก่กล้าแล้วนะไม่ใช่เด็กหัดใหม่นะช่วงนี้ยังเป็นเด็กหัดใหม่อยู่ฝึกไปเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งเห็นความจริงนะรูปนามนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยเริ่มมีวิทยายุทธหน่อยนะได้โสดานะฝึกไปเรื่อยๆเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดดับอย่างรวดเร็วเลยนะกิเลสเกิดในวับดับวับดับวับดับเลยนะกิเลสเบาบางนะมันภูมิธรรมพระสกิทาคาดับไปปัญญามันแก่กล้าขึ้นเรียกปัญญาชั้นกลางเห็นว่าตัวรูปนั้นเป็นตัวทุกข์นะจิมจะวางรูปของมันเองแล้วต่อไปมันจะเห็นนามเป็นตัวทุกข์จะให้วางนามนะจะวางลงไปแล้วคราวนี้จิตจะเป็นจิตหนึ่งแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นคอร์สจิตหนึ่งก็เลยเทศเรื่องวิธีปฏิบัติให้เกิดจิตหนึ่งพอไหวไหมแค่จิตที่เป็นสองยังดูไม่ทันเลยนะจิตสองเป็นไงจิตโลภจิตไม่โลภจิตโกรธจิตไม่โกรธนี่เป็นคู่จิตหลงจิตไม่หลงยังดูไม่ทันเลยจิตสุขจิตทุกข์อะไรเงี้ยยังดูไม่ทันนะเรียนของเป็นคู่ไปก่อนนะจนกระทั่งมันรู้ความจริงของสิ่งที่เป็นคู่นะรูปนามทั้งหลายนี่เป็นของเป็นคู่รู้ความจริงแล้วเขาวางลงไปจะเจอจิตหนึ่งนะจิตที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวงเพราะว่าพ้นจากอวิชชาก็พ้นจากทุกข์ไปฝึกนะค่อยๆเรียนวันนี้ยากนิดหน่อยฟังแล้วฟังอีกสังเกตของจริงไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งก็เข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกกว่าหลวงพ่อจะเข้าใจคลืบคลานมานะมาเป็นลำดับเนี่ยครูบาอาจารย์สอนมาหลวงปู่ดูลเคยสอนหลวงพ่อไว้ครั้งสุดท้ายที่เจอท่านหลวงปู่สอนบอกว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงทำลายจิตก็คือหมดความยึดถือในตัวจิตผู้รู้นั่นเองงั้นต้องรีบภาวนานะค่อยๆสะสมไป
ต่อไปไม่มีใครเขาสอนหรอกนะที่ผ่านมาก็ไม่สอนกันนะธรรมะอย่างนี้ไม่สอนในวงกว้างจะสอนอยู่ในวงแคบๆสอนอยู่กับพระบางองค์ไม่ใช่พระทุกองค์จะได้เรียนด้วยซ้ำไปพระน้อยองค์ที่จะได้เรียนธรรมะอย่างนี้นะนี่หลวงพ่อเอามาบอกให้เพราะว่าพวกเราให้คลำเอาเองนะคงจะคลำไม่เจอหรอกนะคงคลำไปแล้วเจอแต่หางตัวเองทุกทีเลยนะคงไม่เจอจิตหนึ่งหรอกนะอ้าวไปกินข้าวนิมนต์เลยครับ